สวัสดีจ้ามากินกุ้งสดราดน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ไปตลาดมาจ้าวันนี้ ได้กุ้งเวลาไปเลือกจะเอาดีๆเอาสดๆไปเลือกที่หัวยังมีตัวแข็งๆหัวยังแบบหัวไม่ดำมาจ้ะหัวจะมีสีจะมองเห็นสีไข่เลือกแบบนั้นมาจ้ะเดี๋ยวก็ได้ปลาหมึกมาได้ปลาหมึกได้กุ้งมา2 อย่างนี่ก็6 ตัว7 ตัว8 ตัว11 15 ตัวจ้ะ105 บาทแกลดให้เหลือ100จ้ะอยากกินน้ำจิ้มก็พริกชูรสน้ำปลาแค่นี้จบไม่มีมะนาวจ้ะมาแล้วน้ำปลาลงไปเอามานิวไปเอาของมาส่งเมื่อวานแต่วันนี้ลงไปเอามายังไม่ได้ติดสติกเกอร์เลยก็สั่งกันมาได้จ้ะปลาเนี่ยตอนเนี้ยของเข้าอย่างเงี้ยมันจะมีอยู่จ้ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าประมาณกลางๆสัปดาห์กลางสัปดาห์ปุ๊บมันจะเหลือน้อยแล้วคราวนี้มันจะคำนวณหนูจะคำนวณไม่ค่อยได้เพราะออเดอร์มันเยอะจ้ะหนูก็เลยบางทีหนูก็จะรอบแล้วก็หนูก็จะผัดไปส่งวันจันทร์อีกทีนึงเนาะอย่าว่ากันเลยเด้อเพราะว่าหนูไม่อยากเอาปลามาสต็อกนานๆมันเหม็นมันจะเหม็นหืนผักกระถินยอดกระถินฝักกระถินสะระแหน่แต่อยากกินกระถินน้อยอยากกินฝักกระถินน้อยมาจ้ะลายแตกสดๆสะระแหน่กับผักกันมา5 บาทเอาขี้ออกเดี๋ยวเอาอะไรล่ะไม้จิ้มฟันนะจ๊ะจิ้มไปตรงปลายหางก็ดึงออกมากุ้งสดๆน้ำจิ้มนึกเป็นคนไม่กินดูไข่กินไม่กินหวานนะจ๊ะน้ำจิ้มหวานเจี๊ยบมาจ้ะไม่ข้าวจ้ะกุ้งสดไม่ต้องกลัวข้าวถ้า ถ้าสดจริงๆไม่ต้องกลัวจ้ะหนูไปตลาดเอาของไปส่งพี่
พี่ปุ๊กชื่อพี่ปุ๊กหรือไงเนี่ยจำไม่ได้เอาของไปส่งนึกก็ไม่นึกว่าแบบ จะรอจ้ะแต่ทุกคนน่ารักมากน่ารักอย่าลืมส่งรูปมาให้หนูดูบ้างเด้อได้ถ่ายหลายรูปดีใจจ้ะดีใจไม่รู้จะฉีกยิ้มยังไงหัวกุ้งมันดีแท้ซื้อยอดกระถินมาได้กะจะหา หอยแมงภู่เดลิเวอรี่จ้ะผักกระถินอ่อนนี่ต้องกินกับขนมจีนพริกแกงไตปลาสุดยอดคักเลยแล้วจ้ะมันไปเอากระถินกับสตอมามันพริกเน้นๆ
ดูมันตรงหัวความสดอะจ้ะหวานไปเอาน้ำมาจ้ะเผ็ดโทษด้วยจ้ะเหลืออีก2 ตัวเผ็ดไปแล้วจ้ะคลิปนี้สั้นๆแต่แซ่บลองไปทำดูจ้ะหนูไม่ได้ลงคลิปหรอกหนูไม่ได้ลงคลิปทำจ้ะไม่ได้ทำเป็นคลิปแต่ว่าเดี๋ยวบอกสูตรไว้ข้างบนคลิปเนาะจ้ะแล้วก็กดดูเอากุ้งเนี่ยต้องมองซื้อสดๆเลยจ้ะถ้าไม่สดมันจะขาวสดๆแบบเนี้ยโซดานี่ไม่ต้องเลยจ้ะหวานเจี๊ยบแล้วก็ล้างทำความสะอาดเอากระดองบนหัวออกแล้วก็เหลือหางไว้จ้ะแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันเสียบตรงปลายหางแล้วก็ดึงขี้ออกดึงขี้ข้างหลังมันจะออกโดยที่ไม่ต้องผ่าแต่บางคนถ้าเกิดว่าจะให้รสชาติของน้ำจิ้มอ่ะมันเข้าไปในตัวกุ้งเลยก็ผ่าก็ได้จ้ะแล้วก็ง่ายต่อการเอาออกดีแต่วันนึงว่ากินแบบนี้มันจะง่ายกว่ากินง่ายกว่าแล้วก็จะใส่จานนี่ก็เรียงให้สวยๆน้ำจิ้มหนูก็มีผงชูรสพริกสดสีแดง15 เม็ดอันนี้คือของนิวนะสีแดง15 เม็ดสีดำมันนะสีเขียว5 เม็ดจ้ะแล้วก็ตำพริกตำกระเทียมใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาใส่มะนาวแค่นี้นะจ๊ะบางคนถ้าเกิดว่าชอบ3 รสก็ใส่น้ำตาลไปด้วยแต่วันนิวเป็นคนไม่ชอบกินอาหารรสหวานไม่ชอบกินอาหารใส่น้ำตาลจ้ะส้มตำนิวก็ไม่ใส่น้ำตาลส้มตำนิวก็มะนาวน้ำปลาแค่นั้นเลยจ้ะไม่ได้ใส่อะไรเพราะว่าน้ำปลาเราปรุงสุกมาแล้วตั้งไว้แบบเนี้ยไม่มีตกตะกอนเลยจ้ะเพราะเราทำมาจากโทษจ้ะเพราะว่าเราทำมาจากปลาที่เข้มข้นดูได้จ้ะน้ำปลาโนเข้มข้นไม่มีแบบเป็นหนักปลาข้างล่างเป็นน้ำข้างบนอย่างเงี้ยไม่ใช่จ้ะแล้วก็มีสูตรเดียวเลยจ้ะบางคนถามน้องเนี่ยมีน้ำปลากี่สูตรอะไรเงี้ยเนี่ยมีน้ำปลาสูตรเดียวต้มแกงส้มตำในขวดเดียวจบพอปลาเนียวไม่หวานเลยจ้ะถ้าอยากกินปลาหวานให้ใส่น้ำตาลลงไปด้วยเวลาตำส้มตำไม่ใส่น้ำตาลลงไปด้วยจ้ะแต่ว่าเราทำมาเพื่อแบบให้มันใช้ได้หลายๆอย่างเนาะถ้าเราทำรสหวานมาเลย
ปลาร้ามันก็จะเป็นปลาร้าตำส้มอย่างเดียว มันก็จะใส่แกงไม่ได้ ใส่ต้มไม่ได้ จะอมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจ้ะเพราะเราไม่แบบนั้นมันไม่มีรสชาติหวานเนาะเดี๋ยวมันจะทำแม่งแหลมๆไปจ้ะก็เนี่ยเพิ่งมาแล้วก็ทักแชทมาสั่งได้จ้ะบางคนก็สั่งไว้แล้ว6 ขวด 12 ขวด 24 ขวดอย่างเงี้ยจ้ะถ้าสั่งยกลังมันก็จะถูก24 ขวดมันก็จะถูกกว่าลองมาถามเรทกันนิ้วได้จ้ะไปจ้ะซิบแซมนำกันจ้ะ